พบกับซีรีส์เที่ยวไต้หวันฉบับนักเรียนเก่าไต้หวัน EP แรกนี้เราอยู่ที่ไทเปค่ะเรียกว่าเป็นไทเปแบบโนแพลนเดินเล่นในเมืองแวะกินอาหารท้องถิ่นไปเรื่อยๆและจะมีพาไปดูบรรยากาศย่านมหาลัยในไทเปและช่วงที่เรามานี้ตรงกับ Lantern Festival เทศกาลใหญ่ประจำปีของไต้หวันมารับชมทริปไต้หวันนี้ไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่องนะโซเจอร์นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกันนะคะแปลว่าเรากำลังจะเริ่มต้นทริปใหม่นั่นเองทริปนี้มีความพิเศษสำหรับเรามากเลยเพราะว่าเรากำลังจะไปเที่ยวไต้หวันเป็นที่เราเรียนจบมาแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจะกลับไปเที่ยวเลยตั้งแต่เราเรียนจบมาก็เกือบ4 ปีแล้วถ้าใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่ทำ IG แรกๆเนี่ยน่าจะรู้ว่าเราจบจากไต้หวันมาเพราะว่าจุดเริ่มต้นของการทำเพจรีวิวอาหารทำช่องเนี่ยก็เกิดมาจากตอนที่เรียนโทที่ไต้หวันนั่นแหละคือตอนนั้นคิดว่าอยากทำให้เป็นประโยชน์กับต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไต้หวันเพราะว่าเราทำแคปชั่นเป็น2 ภาษาคืออังกฤษกับไทยใช่ไหมคือพวกเพจรีวิวอาหารของไต้หวันตอนนั้นมันก็จะมีแต่ภาษาจีนแล้วถ้าอันที่เป็นภาษาอังกฤษกับไทยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเพจท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราอาศัยอยู่นานๆเราก็จะรู้จักร้านท้องถิ่นมากขึ้นที่รู้จักพวกร้านท้องถิ่นเนี่ยบางทีก็คือเพื่อนไต้หวันแนะนำมาบางทีแบบบังเอิญเดินผ่านดูน่ากินเข้าไปลองชิมอร่อยอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นที่เรียนก็คือทำแต่ IG อย่างเดียวแล้ว TikTok กับ YouTube ก็คือเริ่มทำหลังจากที่กลับมาแล้วความสนุกคือเพจรีวิวอาหารใน IG ที่เราทำตอนเนี้ยก็ย้อนกลับมามีประโยชน์กับเราเองเพราะว่าเราก็กลับมานานแล้วใช่ไหมหลายอย่างเราก็ลืมไปแล้วเราก็กลับไปดูอาหารที่ตัวเองเคยรีวิวว่าอันนี้น่ากินนะแบบจำได้ว่านี้อร่อยแบบอยากกลับไปกินอีกเนี้ยซึ่งความโชคดีคือเราทำแฮชแท็กไว้ชื่อแฮชแท็กว่าไต้หวันฟู้ดเจอร์นี่ก็เลยเข้าไปเสิร์ชจากแฮชแท็กได้เลยนะไม่ต้องแบบไปเลื่อนดูคอนเทนต์เก่าๆใช่ไหมเพราะงั้นใครที่กำลังแพลนไปเที่ยวไต้หวันเรากำลังอยากหาลายแทงของกินโดยเฉพาะพวกอาหารโลโก้ก็สามารถเข้าไปดูในแฮชแท็กไต้หวันฟู้ดเจอร์นี่ได้เลยนะมาพูดถึงทริปนี้กันสักหน่อยคือทริปนี้เราเดินทางทั้งหมด12 วัน 11 คืนพอบินไปถึงเราก็จะไปพักที่ไทเปก่อน2 คืนจากนั้นก็จะลงใต้เลยไปพักเกาสง5 คืนแล้วก็จะนั่งรถไฟย้อนกลับขึ้นมานะไปพักที่ไถจงซึ่งอยู่ที่ภาคกลางของไต้หวัน2 คืนแล้วก็ส่งท้ายที่ไทเปอีก2 คืนก็ทั้งหมด12 วัน 11 คืนที่เราพักเกาสงหน้าเนี่ยเพราะว่าเราตั้งใจจะไปเที่ยวไถหนานจากเกาสงคือ2 จังหวัดเนี้ยอยู่ติดกันถ้านั่งรถไฟความเร็วสูงจากเกาสงไปไถหนานแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเร็วมากแต่ถ้านั่งรถไฟธรรมดาก็จะประมาณ1 ชั่วโมงแล้วพวกเราก็ขี้เกียจจะย้ายโรงแรมใช่ไหมเราก็เลยเลือกพักที่เกาสงซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่กว่ามีรถไฟฟ้าด้วยเรียกว่าเป็นการเที่ยวไต้หวันฉบับนักเรียนเก่าไต้หวันนะเดี๋ยวจะพาไปกินร้านอาหารท้องถิ่นหลายๆร้านเลยรับรองว่าบางร้านเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเพราะว่าเป็นร้านโลคอลจริงๆก็ทริปนี้ก็จะประมาณนี้นะทั้งหมด12 วันรอบนี้เราบินเช้าแล้วออกประมาณ 11:20 ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ไต้หวันเลยตอนนี้เราก็อยู่บนรถแอร์พอร์ต MRT แล้วนะเราจะนั่งเข้าไปที่ไทเปเมสเตชันพอดีเมื่อกี้ตอนที่ลงมาที่สถานีรถเอ็กซ์เพรสมันมาพอดีก็เลยวิ่งขึ้นเลยไม่มีเวลาถ่ายด้านนอกให้ดูเลยคือจะบอกว่ารถแอร์พอร์ต MRT ของเขาจะมี2 แบบคือแบบเอ็กซ์เพรสกับแบบธรรมดาแบบเอ็กซ์เพรสเนี่ยมันจะจอดสถานีน้อยกว่าทำให้ใช้เวลาแค่ประมาณ40 นาทีบางรู้สึกแล้วแบบธรรมดาจะประมาณ1 ชั่วโมงแต่ว่าอยู่ที่ชานชาลาเดียวกันเพราะงั้นเราจะต้องดูตรงป้ายรถเองว่ามันเป็นเอ็กซ์เพรสหรือเป็นธรรมดาใครที่มี Easy Card ก็สามารถใช้เนี้ยแตะขึ้น Airport MRT ได้เลยนะถ้าใครยังไม่มีหรือว่าลืมเอามาก็ซื้อเป็นเที่ยวเดียวก่อนได้แล้วเดี๋ยวเข้าไปในเมืองค่อยไปซื้อ Easy Card เอาไว้ใช้ขึ้นพวกรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็รถบัสถ้ารถไฟจากเถาหยวนเข้าไปไทเป160 ไต้หวันดอลลาร์ราคาเท่ากันทั้งเอ็กซ์เพรสแล้วก็ธรรมดาเอ็กซ์เพรสจะเป็นรถสีม่วงแล้วก็เขียนคำว่าเอ็กซ์เพรสตัวใหญ่ๆตอนนี้ก็5 โมงละเครื่องเราลงประมาณ4 โมงแล้วก็ตม.คนเยอะแต่ถือว่าไม่ได้ใช้เวลานานมากแบบเดียวก็ออกมาได้ละเดี๋ยวเราก็เข้าไปในไทเปแล้วก็ไปเช็คอินโรงแรมกันฮัลโหลตอนนี้เราก็มาเช็คอินที่โรงแรมของเราแล้วนะเราพักอยู่แถวสถานี MRT จงซานะนั่งจากไทเปเมสเตชันมา1 สถานีตอนนี้ก็
มาเช็คอินเกือบ6 โมงครึ่งละเดี๋ยวเราพาดูห้องกันก่อนเนอะรูมทัวร์เข้ามาก็เป็นแบบนี้ ให้ดูห้องน้ำก่อนละกันนะห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ ที่นี่ข้อดีก็คือมีอ่างอาบน้ำด้วยนะเป็นซีทรูแต่ว่าเขามีไอ้นี่อยู่ ก็คือมีม่านอันนี้ แบบให้ดึงปิดได้ก็ห้องน้ำกว้างขวางดี มีส่วนของชาวเวอร์อ๋อแล้วอันเนี้ยก็คือกดได้เลย เป็นฝักบัวกับที่ข้างบนนี่ บนเพดาน เขาก็ทำดีนะ เป็นแบบใช้กดเอาอะอ่างจากุซซี่เขาไม่ใช่จากุซซี่ธรรมดาแล้วเนี่ย เป็นระบบไมโครบับเบิลบาร์ทับเจ๋งดีเดี๋ยวคืนนี้จะลองแช่น้ำดูนะชักโครกก็เป็นแบบญี่ปุ่น คือย่านจงซานอะเป็นย่านที่คนญี่ปุ่นอะอยู่เยอะ นี่ก็คือห้อง เป็น2 เตียงนะที่จองมา2 เตียง พาไปดูวิวหน่อย เราอะอยู่ชั้น8นี่ มองลงไป ห้องก็ถือว่าโอเคเลยนะ ขนาดแบบใหญ่ดี เพราะว่าห้องน้ำใหญ่ด้วยแหละ โรงแรมเรานะอยู่ในย่านจงซาน คือย่านเนี้ยจะเป็นย่านที่คนญี่ปุ่นนิยมมาทำธุรกิจกัน คือจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะเลย ตอนนี้6 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราวางของแล้วก็จะออกไปหาข้าวเย็นกินกันนะ เพราะยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย แต่ว่ามาถึงฝนก็ตกปล่อยๆ ตอนแรกว่าจะไปเดินในมาร์เก็ต แต่ถ้าฝนตกแบบเนี้ยก็อาจจะหากินเป็นร้านอาหารเอาดีกว่า คงไม่เหมาะจะไปเดินในมาร์เก็ตเท่าไหร่ สรุปเราเดินกลับมาแถวไทเปเมนสเตชันแล้วก็มาจบที่ร้านติมโฮวันนะเป็นร้านติมซำที่แม่ชอบมาก เดี๋ยวนี้ที่ไทยไม่มีละที่เนี่ยยังสาขาเนี้ยเราเคยมากินอยู่ ก็ยังอยู่ที่เดิมเลย ตรงข้ามไทเปเมนสเตชันเราก็สั่งไปละสั่งไป5 อย่างอย่างแรกมาแล้วนะคือโจ๊กกินโจ๊กเหมาะกับวันฝนตกมาก โจ๊กของที่เนี่ยเป็นโจ๊กหมูที่ใส่ไข่เค็มกับไข่เยี่ยวม้าด้วยนะ อร่อยดีชอบมาก มาแล้วที่เราสั่งขนมจีบ อันนี้ฝันโกะไส้ปวยเล้งแล้วก็ฮักเก่าขาดอีกอย่างหนึ่งก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้ไส้ปวยเล้งจริงๆที่ไทยร้านเนี้ยไม่น่าปิดไปเลยนะแล้วว่าเป็นร้านติ่มซำที่อร่อยมากเป็นร้านของฮ่องกงนะที่ไต้หวันมีสาขาที่ไทเปเมนสเตชันตรงข้ามไทเปเมนสเตชันกับตรงแถวไทเป101มาแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้ง ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรากำลังมาเดิน PX Mart ใกล้ๆที่พักเรานะคือ PX Mart อะเป็นซูเปอร์เพราะงั้นของก็จะเยอะกว่ามินิมาร์ทอย่างเซเว่นหรือ Family Mart ใช่ไหมแล้วโชคดีที่ใกล้ๆที่พักเราอะมี PX Mart พอดีเมื่อกี้เดินผ่านเห็นก็เลยแวะเข้ามากะว่าจะมาซื้อขนมอะไรกลับไปกินซะหน่อยนะสาขาเนี้ยต้องลงใต้ดินมาแต่พอลงมาปรากฏว่าใหญ่กว่าที่คิดเนี่ยแบบสาขาใหญ่เลย ถ้าให้เปรียบเทียบ PX Mart ก็น่าจะประมาณ Lotus หรือ Big C บ้านเราประมาณนี้ของก็จะเยอะแล้วก็ถูกกว่าซื้อที่มินิมาร์ทแต่ PX Mart อะถือว่าสาขาเยอะนะอาจจะไม่ได้เยอะเท่ามินิมาร์ทอะแต่ว่าก็เยอะคือถ้าเดินอะสามารถเจอได้ง่ายเหมือนกันเพราะงั้นถ้าใครอยากซื้อของกินขนมอะไรเงี้ยแล้วถ้าผ่าน PX Mart แนะนำว่าให้ลองเข้ามาเพราะว่าของเยอะกว่าไปซื้อที่เซเว่นหรือว่า Family Mart นะที่ไต้หวันนะเนี่ยก็จะเป็นซูเปอร์แบบใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นโซนตู้แช่ละนมต่างๆโยเกิร์ตอันนี้เป็นมาม่าของไต้หวัน ก็เป็นของดังเหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะมีความแปลกคือมาม่าเขาอะจะมีเนื้อจริงๆ คือเนี่ยสมมุติว่าเป็นบะหมี่เนื้ออย่างนี้ใช่ไหมข้างในอะจะมีเนื้อเป็นก้อนๆแบบนี้เลย แบบ4-5 ก้อนอะไรเงี้ยเพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของประเทศอื่นก็จะไม่ได้มีเนื้ออะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ของไต้หวันอะก็จะมีเนื้อ หรือว่าอันเนี้ยเป็นบะหมี่ไก่อะก็จะมีไก่ข้างในจริงๆเลย ใครเป็นสายนมถั่วนะมาที่ไต้หวันคือจะมีตัวเลือกเยอะมากมีแบบนมถั่วดำอันนี้ถั่วดำแล้วก็มีเป็นถั่วลิสงอันนี้เป็นข้าวบาเล่ตัวเลือกมันก็จะเยอะนี่อันนี้นะคือ PX Mart สวัสดีค่ะเช้าวันที่2ที่ไทเปแล้วนะ
ตอนนี้ประมาณ9 โมงกว่าแล้วเรากำลังจะออกไปกินข้าวเช้ากัน เราอาจจะไปกินร้านดังเลยที่เป็นน้ำเต้าหู้เค็ม ชื่อร้านผู้หักโต้เจียงนะอยู่ตรงสถานีชันเตาเทมเพลตอนแรกอะว่าจะนั่งใต้ดินไปใช่ไหมแต่ว่าดูแมพแล้วมันอ้อมแต่ว่าดูแมพว่าถ้าเดินไปอะประมาณแค่14 นาทีเราก็เลยตัดสินใจเดินไปกัน จะได้แบบชมบ้านเมืองเขาในยามเช้าไปด้วยออกกำลังกายตอนเช้าไปด้วยเช้านี้โชคดีมากที่ตื่นมาฝนไม่ตกนะอากาศก็เย็นๆดี10 กว่าองศากำลังดี ตอนแรกเมื่อวานอะแบบ forecast มันบอกว่าวันนี้ฝนจะตกแต่ตื่นมา ก็มีแดดนิดหน่อย จริงๆวันนี้พวกเราจะอยู่ไทเปกัน1 วันเต็ม แต่ว่าไม่ได้มีแพลนอะไรเท่าไหร่ก็กะว่าจะเดินเล่นตะเวนกินไปเรื่อยๆกะว่าจะไปย่านมหาลัยของที่นี่ด้วยคือย่านชื่อต้ากับกงกวนอาจจะตอนบ่ายๆนะเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าย่านนั้นอะของกินอร่อยเยอะแล้วก็เป็นพวกของกินโลคอลความที่เป็นย่านมหาลัยใช่ไหมก็จะมีของกินเยอะแล้วก็มีร้าน ABC Mart ที่แบบ คนน้อยกว่าที่ซีเหมินเพราะว่าซีเหมินเป็นย่านนักท่องเที่ยวแล้วคนจะเยอะมาก แต่ว่าย่านมหาลัยส่วนมากก็จะเป็นพวกนิสิตนักศึกษาอะไรแบบนี้นี่ยูไบค์จริงๆถ้ามาคนเดียวก็จะขี่ยูไบค์ไปแล้วแต่ว่าแม่ขี่จักรยานไม่เป็นนี่บ้านเมืองเขายามเช้าคนกำลังจะไปทำงานกันที่ไทเปอะถ้าเห็นท้องฟ้าอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบมีฝุ่นแบบบ้านเรานะคือมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตลอดเวลาเป็นไทเปที่คุ้นเคยจริงๆปีหนึ่งฝนตกเกินครึ่งละแต่เราข้ามถนนกันที่นี่ก็ข้ามถนนง่ายนะตามไฟคนข้ามถนนถึงแล้วสถานีชานเต่าเทมโพเดินมานิดเดียวจริงๆนะแค่ตรงมาจากที่พักเราเนี่ยคือสถานีชานเต่าเทมโพร้านรู้สึกจะอยู่แถวๆนั้นมั้งเดี๋ยวเราเดินไปดูกันถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยตรงนี้มองเห็นไทเป101ด้วยไกลๆนี่อันนี้คือวัดชานเต่าเทมโพตามชื่อของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะนี่วัดนี้ก็ร้านอาจจะอยู่ตรงข้ามวัดพอดีคืออยู่ฝั่งนี้มาถึงแล้วนะทุกคนแล้วก็นี่คือคิวยาวมากเลยอ่ะทุกคนลืมบอกไปว่าตอนที่เราเรียนอยู่ไต้หวันอ่ะมันเป็นช่วงโควิดคือเรียนไปเทอมนึงอ่ะก็มีโควิดพอดีก็เลยไม่ชินกับการที่ต้องรอคิวแบบนี้เลยเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะก็คือเข้าไปกินได้เลยแต่จำได้ว่าตอนเทอมแรกที่มากินอ่ะตอนนี้แบบพ่อแม่มาเที่ยวอะไรเงี้ยพามากินอ่ะมันก็คิวยาวแบบนี้แหละลืมคิดไปว่าคิวมันต้องยาวนะน่าจะมาเช้ากว่านี้แต่คิดว่าน่าจะรอไม่นานมั้งเพราะว่าร้านมันทำเร็วอยู่ข้างบนอ่ะมันจะคล้ายๆฟู้ดคอร์ทก็คือมีหลายๆร้านรวมกันแล้วเราก็สั่งแล้วแบบไปนั่งตรงไหนก็ได้ไหนๆก็มาแล้วก็คิดว่าน่าจะต่อคิวรอตอนนี้จะ10 โมงแล้วนี่เดี๋ยวดูกันว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะก็ร้านเนี้ยเป็นที่นิยมทั้งในหมู่คนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวทำให้คนมันเยอะมากคือคนไต้หวันเองอ่ะก็ชอบกินร้านนี้เหมือนกันแล้วมันมีสาขาเดียวด้วยไงมันไม่เหมือนร้านอาหารเช้าร้านอื่นที่แบบมีหลายสาขาอันนี้คือทางขึ้นฟู้ดคอร์ทนะเราวนมาถึงทางขึ้นแล้วเป็นแบบนี้เดี๋ยวยังต้องวนบันไดขึ้นไปที่ชั้น2อีกนะ10 โมงจะครึ่งละรอมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ขึ้นมาแล้วร้านนี้เขาก็จะทำให้เห็นเลยตรงเนี้ยข้างๆก่อนที่เราจะไปสั่งเนี่ยแหละการันตีหลายปีเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนออเดอร์นะถ้าเราออเดอร์เสร็จแล้วเราก็ไปหาที่นั่งกันเองมันจะเป็นฟู้ดคอร์ทแบบเนี้ยคือจริงๆมีหลายร้านแต่ว่าร้านเนี้ยดังที่สุดก็สามารถดูเมนูได้เนี่ยเขามีเมนูอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ก็มีให้ดูเราครั้งหนึ่งก็คือมีเมนูให้ดูเป็นระยะเลยนี่เขาดังอันนี้ที่สุดเป็นน้ำเต้าหู้เค็มแล้วก็เนี่ยพวกขนมปังที่บอกว่าขนมปังอบอันนี้ค่ะมีต่างกันยังไงใช่เหมือนกันเลยแค่ต่างกันที่ขนมปังอันนี้มีงาเอาซิกเนเจอร์ก็ได้107 บาทด้านบ่ายบ้างตอนสั่งคือวุ่นวายมากแนะนำให้เลือกมาเลยนะเพราะว่าตอนที่มายืนตรงเนี้ยเขาจะเร่งให้สั่งว่าจะเอาอะไรพอดีตอนนี้เรารอเขาทอดไข่ดาวอยู่อันนี้คือของเราที่เราสั่งมาแล้วที่เราสั่งก็จะมีน้ำเต้าหู้เค็มนะ2 ถ้วยแล้วก็ไข่ดาว
ขนมปังเราสั่งเป็นตัวซิกเนเจอร์แล้วก็เป็นไส้ไข่ คือตัวน้ำเต้าหู้เค็มเนี่ยบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะเสียงแตกเป็นเมนูที่เสียงแตกมากแต่ส่วนตัวเราชอบรู้สึกว่ามันคล้ายๆไข่ตุ๋นคือมันจะเป็นน้ำซุปคล้ายๆแบบพวกซุปดาชิเต้าหู้ที่ข้นๆอย่างนี้คือเขาผสมน้ำส้มสายชูลงไปทำให้มันปรับตัวประมาณเนี้ยอันนี้คือขนมปังที่เราสั่งก็จะเป็นขนมปังอบมาแหละแล้วก็เขาหั่นครึ่งไส้ไข่เรามากินตัวขนมปังกันก่อนมากินน้ำเต้าหู้เค็มกัน texture มันอาจจะคล้ายๆไข่ตุ๋นเลยอะแบบนุ่มๆแล้วก็อยู่ในซุปเหมือนซุปดาชิแบบเนี้ยคือถ้าคนชอบก็จะชอบไปเลยนะคนไม่ชอบเมนูเนี้ยก็เยอะเหมือนกันเพื่อนเราหลายคนที่มากินก็ไม่ชอบเมนูนี้แต่ส่วนตัวเราแบบเนี้ยชอบ เป็นมื้อเช้าที่ถูกใจเลยใส่ปลาต้องโกะด้วยก็จะมี texture ความกรุบกรอบก็ลองมาชิมกันดูนะเพื่อนๆเผื่อแบบชิมเราจะชอบเมื่อกี้ที่พูดว่าน้ำเต้าหู้เค็มเขาใส่น้ำส้มสายชูหลายๆคนอาจจะตกใจคือเขาไม่ได้ใส่จนแบบว่ามันมีกลิ่นหรือมีรสน้ำส้มสายชูออกอ่ะคือใส่ให้มันเต้าหู้มันเหมือนจับตัวเป็นก้อนแบบเนี้ยแต่ว่ากินเข้าไปอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกเลยนะว่ามีรสน้ำส้มสายชูใช่ไหมแน่เหมือนเต้าหวยมันจะฟีลคล้ายๆกินเต้าหวยข้างๆที่กินมี PX Mart สาขาใหญ่เผื่อใครจะมาเดินซื้อขนมซื้อของฝากอะไรที่ PX Mart ได้แต่ว่าคาฟัวใหญ่กว่านะเพราะว่าคาฟัวมันเป็นห้างของมันเลยเป็นหลายๆชั้นแต่ PX Mart มันมักจะอยู่ตามตึกตรงนี้เป็นสวนวินเซนต์พาร์คแบบมี walking trail ด้วยใกล้ๆจงซาเลยตรงนี้เราก็มาเดินเล่นกันตอนนี้พวกเราก็เดินกลับมาแถวจงซานะเพราะว่ามีอีกร้านหนึ่งที่อยากไปกินคือเป็นบะหมี่สไตล์อาจงเขาจะเรียกบะหมี่นี้ว่าเมียนเซียนคือส่วนมากคนก็จะรู้จักแต่ร้านอาจงใช่ไหมนะท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นร้านที่ดังในหมู่ต่างชาติแต่ว่าบะหมี่สไตล์นั้นความจริงแล้วเป็นเรียกว่าเป็นอาหารทั่วไปของคนที่นี่เลยคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเราคือหาได้ตามร้านทั่วไปแล้วก็มีขายเยอะมากซึ่งท็อปปิ้งก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ท็อปปิ้งที่นิยมก็จะเป็นไส้หมูแบบที่ร้านอาจงถ้าเกิดว่าเห็นสวนที่อยู่ตรงกลางถนนแบบเนี้ยก็คือจะเป็นย่านจงซาเลยนี่เนี่ยแบบสไตล์นี้นี่เขามีอาสาสมัครมันนะ ทางเดินตรงเนี้ยจะเป็นเอกลักษณ์ของย่านจงซานมากคือจะเป็นทางเดินแบบนี้ยาวๆเลยสองข้างทางก็จะมีร้านค้าหลายร้านหรือว่าบางคนก็จะมานั่งเหมือนปิกนิกแบบฟีลลิ่งสวนเล็กๆถึงแล้วร้านนี้เองชื่อว่าเมียนเซียนติ้งร้านเล็กมากนะมีที่นั่งไม่กี่ที่เองคิวก็มีนิดหน่อย这里面要到先不放它。哎，那个不要光看我这个。那一把一点，稍微是好啊，那并。มาแล้วสองอย่างเราสั่งแบบใส่ทุกอย่างจานหนึ่งนะแล้วก็อีกจานหนึ่งเป็นหอยนางรมอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินอย่างอื่นต่อก็เลยไม่อยากกินเยอะก็นี่คือเป็นฟิชทริปส์นะเป็นปลาแผ่นเนี่ยเส้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเขาจะเรียกภาษาจีนกลางเรียกว่าเมียนเซียนแล้วก็แล้วแต่ท็อปปิ้งว่าเขาจะใส่อะไรบ้างนะร้านนี้ก็มีปลาหมึกมีลูกชิ้นไก่อันนี้ลูกชิ้นไก่มีไส้หมูแล้วก็อันนี้เป็นหนังปลากรอบเนี่ยย่านจงซานจะเป็นย่านน่ารักเนี้ยมีคาเฟ่เยอะด้วยแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะด้วยวันนี้เหมือนเขามีแบบตั้งขายอะไรกันแต่น่าจะเย็นๆนะยังไม่ได้มาขายเห็นมีร่มตรงนี้คือสถานี MRT จงซานะก็จะคึกคักที่สุดเลยเพราะว่าเป็นสี่แยกด้วยสองข้างทางก็จะมีร้านต่างๆตอนนี้เราอยู่สถานีจงซานใช่ไหมเดี๋ยวเราจะนั่งไปที่กงกวดนะซึ่งย่านนั้นเป็นย่านมหาลัยอยู่จริงๆสองสถานีนี้คือย่านมหาลัยกงกวดกับไท
Thai Power Building มาถึงแล้วย่านกงกวดที่คุ้นเคยคือฝั่งขวามือเราอ่ะก็จะเป็นมหาลัยใช่ไหมนี่เราขึ้นมาฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นตลาดกงกวดเดี๋ยวตอนกลางคืนก็จะเป็นไนท์มาร์เก็ตแต่ว่าที่เนี้ยก็จะไม่ใช่ไนท์มาร์เก็ตที่ใหญ่มากแบบซื่อหลินอะไรอย่างนี้นะคือเข้าซอยไปอ่ะก็ยังมีพื้นที่พอสมควรอันนี้เราเดินอยู่ริมถนนใหญ่บรรยากาศก็จะประมาณนี้เราเข้ามาที่ร้านเนี้ยจะเป็นร้านเสื้อผ้าของไต้หวันเลยแต่ว่าราคาจะแบบน่ารักมากอย่างเนี้ยดูดิ259เราก็มาเดินเล่นในย่านกงกวดนี้ซะหน่อยวันเนี้ยเป็นวันศุกร์แล้วตอนบ่ายคนก็เลยยังไม่เยอะถ้าตอนเย็นๆเลิกเรียนอ่ะโซนเนี้ยคนจะเยอะมากเพราะว่านักศึกษาเลิกเรียนแล้วก็มันจะข้ามมาแบบกินข้าวฝั่งนี้กันร้านนี้มี4 ชั้นนะอันนี้คือร้านเน็ตที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้นะสาขานี้มี4 ชั้นย่านกงกวดเนี่ยถือเป็นย่านมหาลัยของไต้หวันจริงๆแล้วย่านเนี้ยมีถึง3 มหาลัยด้วยกันนะคือ NTU ก็คือข้างหลังเนี้ยแหละ NTU ไต้หวันเขาจะเรียกย่อๆว่าไถต้าเป็นมหาลัยแห่งชาติของไต้หวันนะไปอีกสถานีหนึ่งอะที่ Thai Power Building อะก็จะมีมหาลัยอีกอันหนึ่งคือ NTNU จะเรียกย่อๆว่าซือต้าย่านนั้นอะก็จะมีตลาดกลางคืนคล้ายๆตรงนี้เลยส่วนถัดไปอีกข้างหนึ่งนะของไถต้าก็จะมี NTUST หรือชื่อไต้หวันเรียกย่อว่าไถเคอต้าจะเป็น3 มหาลัยที่ติดกันนี่เราเดินเข้ามาตรงถนนข้างหลังมันจะเป็นเส้นที่ขนานกับถนนใหญ่แล้วก็เส้นเนี้ยก็จะเป็นร้านของกินบรรยากาศมันก็จะไม่ได้คึกคักมากเท่าซีเหมือนที่เป็นย่านนักท่องเที่ยวใช่ไหมเพราะย่านเนี้ยเป็นย่านมหาลัยแต่ไม่อยากกินไข่มุกอ่ะซื้อมาแล้วนะอู่หลงมาคิอาโต้ตอนที่มาเรียนไต้หวันเทอมแรกอ่ะกินชานมไข่มุกบ่อยมากแบบกินทุกวันเราแค่เดือนแรกอ่ะน้ำหนักก็ขึ้นตั้ง2 โลทีนี้พออยู่ไต้หวันทั้งหมดเกือบ3 ปีอ่ะก็เลิกชอบชานมไข่มุกไปเลยเหมือนกินเยอะจนแบบเอียนตอนนี้กลายเป็นชอบชาใสมากกว่าหรือว่าชานมธรรมดาที่ไม่ใส่ไข่มุกอะอย่างเมื่อกี้ก็สั่งเป็นชานมอูหลงแบบไม่ใส่ไข่มุกแทนเพราะเมื่อกี้ก็เบาๆดีนะแบบไม่เลี่ยนได้อยู่อันนี้แก้วใหญ่นะ75 ไต้หวันดอลลาร์แบบหอมชาแล้วก็สั่งหวานครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำแข็งน้อยนี่ก็จะมีร้านอาหารโลคอลอยู่โซนนี้นะเนี่ยแบบร้านสไตล์อย่างเงี้ยแต่มาเดินย่านเนี่ยก็รู้สึกว่ามันแทบไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่เลยนะเมื่อกี้ร้านก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็พวกร้านรองเท้าอะไรเงี้ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยอันนี้โปยะสาขาใหญ่ก็ยังอยู่โปยะมันจะเป็นร้านขายยาขายเครื่องสำอางของไต้หวันฟีลแบบวัดสันอย่างเงี้ยสาขาเนี้ยร้านใหญ่มากแล้วร้านโปยะมันไม่ได้มีแค่ยากับเครื่องสำอางมันก็ยังมีพวกเนี่ยเหมือนพวกกิฟต์ช็อปมีของกินด้วยนะฝั่งนู้นจะเป็นแบบพวกขนมขบเคี้ยวขนมนี้ชอบมากคือมันเป็นขนมวงล้อเรียกว่าขนมวงล้อหรือขนมถั่วแดงนะเนี่ยสมัยเรียนกินบ่อยมากส่วนมากมันก็จะมีไส้ถั่วแดงแล้วก็ไส้ครีมที่ขายกันทั่วไปแต่ว่าบางร้านก็จะมีไส้แบบแปลกๆหน่อยเรามาที่สถานีไทย Power Building แล้วตรงนี้ก็จะเป็นย่านซือต้าแต่เมื่อกี้เราไม่ได้นั่ง MRT มานะเรานั่งรถบัสมาเพราะว่าขี้เกียจขึ้นลงฝนเริ่มตกไปปอยอีกแล้วแต่ว่าไม่ได้ตกหนักฝั่งนู้นก็มีร้านอาหารโลคอลเยอะแยะเลยฝั่งนี้ก็มีแต่ว่าย่านเนี้ยจะต้องเดินจาก MRT เข้ามาพอสมควรเนี่ยคือถนนเนี้ยเดินเข้าไปอีกแล้วเดี๋ยวมันจะมีซอยเล็กๆซอยนึงเลี้ยวขวาเข้าไปมันก็จะมีร้านหรูเว่ยชื่อดังหรูเว่ยก็คือพวกเมนูต้มพะโล้ของไต้หวันมันจะคล้ายๆหม่าล่าตักบ้านเราแต่ว่าที่เนี้ยมันจะเป็นต้มพะโล้มันจะไม่ใช่น้ำซุปหม่าล่าร้านนั้นก็เป็นร้านดังมากอยู่ตรงต้นซอยเลยแล้วก็มีร้านของทอดที่เรากำลังจะไปกินนะก็เป็นร้านดังนี่พอมาถึงซอยนี้นะสังเกตร้านหรูเว่ยที่มีโคมแดงอันนี้แล้วก็เลี้ยวขวามาก็จะเข้าซอยเล็กๆเห็นร้านไก่ทอดข้างหน้าแล้วคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่เลยคือร้านนี้ที่เราอยากจะมากินคือเขาก็จะมีของทอดหลายๆอย่างเนี่ยที่เราสามารถเลือกได้เขาจะมีใบนั้นให้ติ๊กแล้วก็ที่เนี่ยมีกินข้างในร้านได้เหมือนกันนะแล้วแต่เลยว่าจะซื้อกลับหรือว่าจะซื้อกินในร้านเอาใบนี้มาใช่ไหมแล้วก็มาติ๊กว่าเอาอะไรบ้างเขาก็จะมีบอกมีภาษาอังกฤษด้วยเราก็สามารถดูของจริงๆจากตรงนี้ได้มีหลายอย่างมากนะผักก็มี
นี่เราก็สั่งมา4 อย่าง มีร้านข้างในนะที่นั่งเยอะเหมือนกันเพราะว่าร้านเขาอะยาว มาแล้วที่เราสั่งเขาหั่นรวมมาให้หมดเลยนะไอไก่ชิ้นใหญ่ๆอ่ะก็หั่นมาด้วยเนี่ยมันคืออันเนี้ย รวมกันพอหั่นมาแล้วเลยดูไม่ใหญ่เลยเนอะ อันนี้เห็ดไต้ห 不 วัน 加零料，这个吧。 ไก่ทอดอร่อยเลย ของทอดที่ไต้หวันนะเขาจะปรุงรสมาแล้ว เลือกได้แบบว่าจะเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางอะหัวใจไก่แต่ไม้นี้แพงอยู่นะตั้ง40เนี่ยไม้เดียว คนเริ่มเยอะแล้วอะเดี๋ยวถ่ายให้ดูสิ ก็เทียมแล้วเนี่ย ข้างในแบบคนไปนั่งกันเต็มเลย4 โมงกว่าแล้วเด็กเลิกเรียนร้านเนี้ยเป็นร้านที่เรากินบ่อยมากสมัยเรียนชอบมากเลยอะเพราะของทอดเขานะอร่อยแล้วมันมีหลากหลายเนี่ยมาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจุดเด่นของร้านของทอดที่ไต้หวันอะคิดว่ามันคือความแบบเขาทอดกรอบมากแบบว่าไม่อมน้ำมันเลย ไม่รู้ทำได้ไงดูดิมันจะเป็นสไตล์ทอดแห้งๆอย่างเงี้ย คือไม่เห็นความแบบมันเคลือบคือแบบดีมากทอดไม่อมน้ำมันแล้วก็กรอบมากเลยก็จะเป็นร้านโลคอลสไตล์นี้นะที่ย่านซือต้าฝั่งนี้ก็มีหลายร้านนะมันจะเป็นสไตล์ที่นั่งกินข้างหน้าเห็นปะเป็นเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเราซื้อน้ำร้านนี้ซะหน่อยนี่เมนู เราสั่งอันนี้ตรงกอหนิงเหมิงมันคือไอ้ฟักเขียวกับมะนาว เป็นเมนูที่เราชอบมาก แก้วใหญ่มากเลยอ่ะ นึกว่าแก้วใหญ่แบบนี้ ใหญ่มากเลยนะ เทียบกับหน้า แก้วใหญ่เขาใหญ่จริง อันนี้แก้วนี้65นะถ้าแก้วเล็ก55นี่ กินของทอดแล้วมากินน้ำเนี่ยคือสดชื่นเลย เพราะว่าฟักเขียวกับมะนาวอ่ะ เข้ากันมาก แนะนำเลยนะเมนูเนี้ยวันนี้คนมารอเยอะแล้วอะที่เรากินเมื่อกี้เห็นไหมคนมารอเยอะเลยนี่พอเลิกเรียนแล้วร้านต่างๆ ก็เริ่มมีคิวอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นสไตล์บะหมี่อาจงก็จะมีเครื่องหลายอย่าง เนี่ยที่บอกว่ามันเป็นสไตล์ที่มีทั่วไป ตอนนี้เราเดินกลับมาตรงถนนใหญ่แล้วออกจากโซนซือต้ามา ก็คือเดี๋ยวเย็นเนี้ยเรามีนัดกับเพื่อนคนไต้หวัน แถวซีเหมือนแต่ว่าเพื่อนเลิกงาน6 โมงนะน่าจะมาถึงประมาณทุ่มหนึ่งแล้วตอนเนี้ยเพิ่ง5 โมงเองก็เลยกะว่าจะไปเดินเล่นก่อนว่าแม่อยากไปเดินคาฟูแล้วมันอยู่แถวซีเหมือนพอดีเราเปลี่ยนแผนนิดนึงคือเมื่อกี้ที่บอกว่าจะนั่งรถไปคาฟูใช่ไหมตอนที่รอรถบัสอยู่อะลมมันก็แรงมากเลยแล้วมันหนาวขึ้นเยอะเพราะว่าตอนเนี้ยตอนเย็นละอุณหภูมิมันลงมาประมาณ15-16 องศาแล้วพวกเราอ่ะใส่เสื้อแขนยาวตัวเดียวไงตอนเช้าก็รู้สึกว่าไม่พอเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้น่าจะอยู่ถึงดึกเราก็เลยลงใต้ดินแทนแล้วก็นั่งรถใต้ดินกลับมาจงซานคือมาที่โรงแรมเราเพื่อมาหยิบเสื้อหนาวกันนะแม่ก็หยิบเสื้อหนาวเหมือนกันก็จะไม่ไปเดินคาฟูแล้วเพราะว่านัดเพื่อนไว้ทุ่มหนึ่งตอนนี้6 โมงนิดคืนนี้อาจจะไปดู Lantern Festival นะเพราะว่าช่วงที่เรามาเนี่ยต้นเดือนมีนาไต้หวันกำลังมี Lantern Festival พอดีซึ่งถือเป็นเทศกาลใหญ่ประจำปีของที่นี่เลยแบบแต่ละจังหวัดอ่ะก็จัดของตัวเองซึ่งในแต่ละปีอ่ะจะมี1 จังหวัดที่เป็นงานใหญ่ที่สุดราคาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่นช่วงที่เราเรียนอยู่ก็จะมีเกาสงที่เป็นงานใหญ่แล้วก็มีเถาหยวนที่เป็นงานใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าปีเนี้ยเป็นจังหวัดเจียอี้จัดงานใหญ่ที่สุดในไต้หวันถ้าใครมาเที่ยวไต้หวันช่วงปลายกุมภาหรือต้นมีนาเนี่ยก็มาเที่ยว Lantern Festival ได้สถานที่แต่ละปีเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ลองเช็คดูกันอย่างตอนที่เราเรียนอยู่อ่ะที่ไทเปอ่ะมันเคยจัดแถวตลาดซื่อหลินแล้วอันนั้นก็คือเดินแบบใหญ่เลยอ่ะเหมือน2 สถานีรถไฟฟ้าจริงๆอยู่ไทเปอ่ะชอบนั่งบัสมากกว่าใต้ดินนะเพราะว่าใต้ดินอ่ะมันต้องขึ้นลงใช่ไหมแต่บัสอ่ะมันสะดวกไม่ต้องขึ้นลงแล้วก็จะสังเกตว่าทางขึ้นบัสที่เนี่ยเขาจะทำขนานกับฟุตบาทเลยคือเหมือนมันไม่ต้องก้าวขึ้นเยอะเพราะงั้นแบบมันก็สะดวกแล้วสำหรับไม่ว่าวัยไหนก็ตามก็ขึ้นรถบัสได้ง่ายแล้วรถบัสที่เนี่ยก็มาถี่แล้วก็เยอะมีหลายสายแล้วมันก็จะสะดวกกว่าสำหรับบางที่เราไปแบบว่าสถานที่นั้นอ่ะมันไม่ได้ติด MRT ใช่ไหมแล้วต้องเดินต่อหรือว่าจะต้องนั่งบัสต่อเรา
มาถึงซีเหมินแล้วเรานัดเพื่อนไว้ที่รถใต้ดินทางออก6นะเนี่ยคือจุดนัดพบย่านซีเหมินเลยเพราะว่าออกมาตรงเนี้ยมันจะเข้าประตูหน้าซีเหมินพอดีแล้วมันก็อยู่ตรงกับไอ้เจ้าทางม้าลายสีลุงอันนี้สรุปว่าไทเปแลนเทิร์นเฟสติวัลอ่ะก็คือมีจัดที่แถวนี้เหมือนกันนะคือแถวซีเหมินมีจัดที่ไทเปเอ็กซ์โปพาร์คด้วยแล้วก็จัดที่ซีเหมินด้วยเหมือนปีเนี้ยเขาแยกจัดคู่ขนานกัน2ที่แกลงบัสอะก็เห็นอันนี้แล้วก็คิดอยู่ว่าเขาน่าจะมีงานอะไรสักอย่างได้เราเดินมากินหรูเว้ยร้านลับสุดๆนะเพราะว่าอยู่ในซอยนี้นี่เข้าซอยนี้มาเว้ยก็จะมีวัตถุดิบประมาณนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะแล้วก็จะมีเส้นด้วยนี่เขาก็จะมีราคาแต่ละอย่างบอกมาเราจะสอนวิธีการกินหรูเว้ยนะทุกคนก็คือให้คีบแค่อย่างละชิ้นเพราะว่าเขาอ่ะจะคิดราคาเป็น1 พอร์ชั่นอย่างเช่นไข่อ่ะเขาอาจจะแบบพอร์ชั่นหนึ่ง3 ลูก20อะไรอย่างนี้ใช่ไหมให้เราอ่ะคีบแค่อันเดียวเสร็จแล้วเขาอ่ะก็จะไปเติมให้เป็น3 ลูกเป็น1 พอร์ชั่นเองแต่ถ้าเราจะเอา2 พอร์ชั่นเราก็นี่เราก็หยิบ2อันนี้คือที่เราเลือกมานั้นที่แม่เลือกอันนี้ที่เอมี่เลือกจะบอกว่าตอนที่มาเรียนไต้หวันแรกๆอ่ะหรูเว่ยเป็นเมนูที่ไม่กล้ากินเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาต้องสั่งกันยังไงใช่ไหมจนแบบเพื่อนไต้หวันอ่ะเป็นคนสอนว่าให้สั่งยังไงแล้วหลังจากนั้นพอกินแล้วก็เลยชอบมากจริงๆมันคล้ายๆหม่าล่าตักบ้านเราเลยแต่อย่างหม่าล่าตักบ้านเราอ่ะคือตักเท่าไหร่อ่ะก็คือเท่านั้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาจะเป็นพอร์ชั่นคือตัก1ก็ไปเพิ่มให้เป็น1 พอร์ชั่นเป็นน้ำพะโล้แบบนี้ก็จะไม่มีหม่าล่านะแต่ว่าเลือกระดับความเผ็ดได้ว่าเอาเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากเพื่อนชื่อเอมี่ฉันชื่อเอมี่เก่งมากคือจะบอกว่าเพื่อนอ่ะพอพูดไทยได้นิดหน่อยแล้วก็เข้าใจภาษาไทยนิดหน่อยคือเพื่อนอ่ะชอบดาราไทยหลายคนเลย You study Thai many courses right yeah เพื่อนอ่ะชอบประเทศไทยมากชอบดาราไทยไปเที่ยวไทยแล้วทำให้แบบเรียนภาษาไทยแล้วก็กำลังเรียนอยู่คือผักที่เราชอบมากมันเรียกว่าสุยเหลียนเหมือนที่ไทยอ่ะไม่มีมั้งไม่เคยเห็นที่ไทยเลยแต่เนี่ยที่ไต้หวันมีแล้วเราจะชอบกินกับหลู่เว่ยนี่แหละกินกับพวกเส้นมันจะเข้ากันมากเลยอร่อยเนื้อสัมผัสจะกรอบๆวันนี้เราสั่งแบบเผ็ดน้อยซุปก็จะมีความเผ็ดนิดๆจริงๆเป็นเมนูแบบทั่วไปที่มีหลายร้านก็จะเป็นเมนูแบบเบสิกที่คนไต้หวันกินในชีวิตประจำวันอะไรอย่างนี้คือร้านหนูเว่ยที่ซื้อต้าที่เราผ่านวันนี้น้ำซุปมันจะออกไปทางหวานแต่ว่าร้านเนี้ยจะออกมาทางเค็มกับเผ็ดนิดๆเพราะว่าเราสั่งเผ็ดน้อยใช่ไหมเรากินข้าวเสร็จแล้วมีจะ finish eating และนี่คือซอยที่ร้านอยู่นะเป็นซอยลับมากแต่อยู่ในย่านซีเหมินนี่แหละแต่มันเป็นซีเหมินแบบหลังๆแล้วเนี่ยคือมันจะไม่ได้คึกคักเท่าโซนข้างหน้านะแต่จะเป็นร้านโซนแบบร้านโลคอลโซนเนี้ยก็จะมีคนไต้หวันมาเดินเยอะเลยแต่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวละเพราะมันอยู่ข้างหลังเรียกว่าถ้าอยากมาซีเหมินแบบบรรยากาศโลคอลก็ให้เดินมาโซนข้างหลังหน่อยแบบโซนขอบๆของซีเหมินเนี่ยแล้วก็กินเสร็จแล้วนะประมาณ20:30เดี๋ยวเราก็เดินเล่นในย่านซีเหมินกันแล้วก็ไปดูแลนเทิร์นเฟสติวัลกันโชโต้ฟูปะเราเดินมาซื้อน้ำมะระขาวที่แม่ชอบนะจริงร้านหลักๆในซีเหมินนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยแต่ว่าร้านที่เป็นแบบอาจจะไม่ได้ดังมากเนี่ยก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปแต่ร้านนี้ก็ยังอยู่เนี่ยน้ำมะระขาวมาเราก็สั่งแล้วนะคนขายพูดไทยได้ด้วยสั่งง่ายมากนี่เขามีภาษาไทยอยู่ตรงนี้เลยนะได้มาแล้วมะระขาวน้ำผึ้งนี่น้ำผึ้งมันจะช่วยกลบความขมของมะระกินตั้งแต่สมัยแก้วละ100ตอนนี้150แล้วแก้วใหญ่ที่เหมือนค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะคือหมายถึงว่าร้านเก่าแก่ที่อยู่ก็ยังอยู่แต่ว่าร้านใหม่ๆรู้สึกว่าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเยอะเหมือนกันสมัยที่เราเรียนอยู่ยังไม่มีป๊อปมาร์ทเลยตอนนี้ต้องกาเป็นป๊อปมาร์ทละมาแทนร้านฮอตสตาร์แต่เนี้ยอย่างพวกร้านเก่าแก่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอย่างตรงนี้มันจะเป็นแบบร้านโลคอลสโตร์ร้านเก่าแก่ที่อยู่มานานมากเนี่ยอย่างเทียนลี่ขายหลุยโลฟานแล้วก็มีร้านที่ขายแบบไอหอยทอดอย่างเงี้ยตรงเนี้ยอยู่มานานมากเป็นโซนร้านเก่าแก่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ในซีเหมือนนะเดินไม่ยากให้สังเกตสีเสาเราว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละมันจะมี3สีนะคือสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีแดงเพราะงั้นเวลาเดินก็จะสังเกตไม่ยากเราจะนัดเจอใครก็ใช้บอกสีเสาอะไรเงี้ยก็ได้ตอนนี้16องศานะ3 ทุ่มคิดถูกมากที่กลับไปเอาเสื้อหนาวมา เราก็ขอบอกลา EP นี้ด้วยบรรยากาศของเทศกาลโคมไฟหรือ Lantern Festival วันรุ่งขึ้นเราจะออกเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงสู่เมืองเกาสงซึ่งเป็นจังหวัดทางภาคใต้ของไต้หวันและทริปนี้เราจะไปเที่ยวอีกหลายเมืองเลยฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะ